สวัสดีครับชาว Tattoo Brothers สักแต่พูดทุกคนใน EP นี้เดี๋ยวผมจะพาไปพูดคุยกับพ่อหนุ่มคนนี้ ตอนเข้ามาวงการใหม่ๆนี่นะครับโอ้โหดูขาวสะอาดเจ้าสำอางแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับเขามีรอยสักเต็มตัวเป็นนักเพาะกายนะครับมีช่อง YouTube เป็นของเขาเองคนตามนี่หลักแสนคลิปคนดูหลักล้านนะครับเรื่องราวรอยสักของเขาทำไมเขาถึงชอบแต่ละลายเนี่ยผมไปคุยมาเนี่ยมีความหมายที่แบบเว้ยมึงคิดได้เว้ยเฮ้ยเจ๋งว่ะคนนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนครับกายรัชชานนท์ฮะอยู่กับกายรัชชานนท์ ครับผม สวัสดีน้อง สวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับจะบอกงี้ย้อนกลับไปเนี่ยประมาณสักผมว่าตอนนั้นผมยังทำรายการแฉเช้าอยู่อ่ะผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์กายผมจำได้อีนุ้ยชอบกายมากพี่ดีเจนุ้ยนี่ชอบกายมาก เดี๋ยวนี้มันไม่ชอบแล้ว ยังไม่ คือสมัยก่อนผมบอกกันเลยว่าผู้ชายที่ลุคคลีนและหล่อมากๆณตอนนั้นกายรัชชานนท์คือแม่งคลีนมากอ่ะแบบคือคุณคือผู้ชายสำอางคนหนึ่งอ่ะมาเจอคุณอีกทีนึงอ่ะ ก็เป็นอย่างนี้แล้ว ลุคคุณแม่งเป็นอย่างนี้แล้วไหนลองเล่าดีแบบเฮ้ยไอจากลุคตรงนั้นเนี่ยแม่งมาเป็นลุคอย่างนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไงไหมหรือว่าเนี่ยแม่งคือตัวตนของกายจริงๆวะ คือจริงๆแล้วมันเหมือนแบบมันเหมือนพอเราเข้าวงการ แรกๆมันก็จะมีผู้ใหญ่ที่จะแบบนี่ทำได้นี่ทำไม่ได้ห้ามทำนะอันนั้นใช่ไหมแล้วด้วยความที่เราก็แบบยังกลัวอยู่ยังไม่แน่ใจว่าเรายังไงก็ยังเด็กอยู่ด้วยละมั้งเราก็เลยแบบโอเคก็ทำตามแล้วพอมันถึงจุดหนึ่งที่แบบถ้าเราไม่เป็นตัวของตัวเองวงการบันเทิงนี้แม่งอยู่โคตรยากคือเหมือนพี่อะสมมติให้พี่ไปทำแบบอย่างอื่นที่มันไม่ใช่แบบนี้แล้วให้พี่แบบมาเป็นคิวบอยแบบนึกออกป่ะเกาหลีบอยแบนด์อย่างเงี้ยอ๋อหน้าคงไม่ให้อยู่แล้วแต่แรกนะแต่ว่าเข้าใจถึงแม้มันจะได้เงินเท่าไหร่แม่งก็ไม่มีความสุขกับการที่เป็นแบบนั้นสู้เราทำแบบนี้แล้วเราอยู่ยาวๆดีกว่าและก็เลยพัฒนามาเป็นแบบนี้และเมื่อไหร่ตอนนั้นย้อนกลับไปเมื่อไหร่ที่เรามีความรู้สึกเฮ้ยกูเป็นตัวของกูแล้วว่ะน่าจะเป็นช่วงที่พี่บอยบอกกับผมว่าบอยตะกลเกียรติพี่บอยตะโกนเกียรติบอกว่ากายตอนกูรับมึงมาอยู่ Exact เนี่ยกูชอบมึงมากเลยตอนนี้กูไม่ค่อยชอบมึงแล้วบอกเอ้าทำไมพี่บอกทำไมมึงเป็นคนดีมึงหายเหี้ยได้ไงผมว่าอ้าวพอชอบคนเหี้ยเหรอคือตอนนั้นเราคลีนหมดยังไม่มีรอยสักใช่แล้วผมก็แบบเป็นคนดีนึกออกไปแบบพยายามทำตัวเป็นคนดีพี่บอยบอกนี่ไม่ใช่ตัวตนของมึงเลยผมก็บอกโอเคแล้วได้กูเฮียได้แล้วล่ะนี่แหละนี่คือโอกาสของเราแล้วไปสักมาเลยเดินเข้า Exact อีกรอบนึงพี่กายมึงไปทำอะไรมากูไม่ชอบคนสักสรุปยังไงวะเนี่ยเร็วก็เสร็จตายหาแล้วไม่มีงานทำแน่เลยรอยสักรอยแรกเลยคือรอยอะไรจริงๆแล้วมันแอบอยู่ว่ามาอยู่ตรงนี้เมย์ตรงซอกไข่ใช่ไหมอยู่ตรงนี้นี่ tribal มันเห็นเป็น tribal แต่ก่อนที่มันจะเป็น tribal เนี่ยมันเขียนว่าคนไทยแล้วทำไมอยู่ดีรอยสักรอยแรกเราแม่งเฮียคนไทยกลัวพ่อแม่ด่าไม่ได้กลัวแม่ด่าเพราะแม่พาไปสักแม่อยากสักเฮ้ยจริงดิตอนนั้นคุณอายุเท่าไหร่อุ้ย13อะไรประมาณเนี้ยเฮ้ยดูไอ้รอยนี้ไหมตั้งแต่ก่อนเข้าวงการถูกไหมก่อนนานมากแต่ไม่มีใครเห็นแล้วแม่พาไปสักตอนคุณอายุ13เพราะแม่เนี่ยอยากสักแล้วแม่ได้รอยสักกลับมาไหมเดี๋ยวก่อนผมสักเสร็จปุ๊บแฟนแม่คือพ่อแม่เลิกกันแฟนแม่โทรมาบอกว่าทำอะไรอยู่ได้ยินเสียงแงอยู่แม่บอกว่าพามาสักบอกเขาบอกว่าเธออย่าสักนะไม่ชอบคนไม่ชอบไม่อยากให้สักผมก็เลยสักอยู่คนเดียวแล้วก็สักว่าคนไทยเพราะว่าทั้งผมกับแม่กลัวพ่อจะว่าแต่ถ้าสักว่าคนไทยเนี่ยน่าจะไม่ด่าเพราะว่าแบบทำไมก็คงคนไทยอย่างเงี้ยสรุปคือคุณเนี่ยอยากสักคือณตอนนั้นคืออยากสักถูกป่ะคือแม่งจบเข้าว่ากูอยากสักอะแต่แบบไม่มี experience อะไรไม่รู้ว่าแบบเชี่ยถ้าวันหนึ่งมันเจอแบบกูต้องแก้มันเรื่องอะไรอย่างเงี้ยพอผ่านไปสักพักหนึ่งโอ้ยไอ้คนไทยไม่เท่าไหร่ด้านมาอยู่ตรงนี้อีกนึกออกป่ะถ้าคนเห็นนี่ด่าแน่มาดูที่แขนของคุณเนี่ยแม่งตกลงมันคือแนวไหนเป็นคนชอบแนวอะไรมั่งคือจริงๆอ่ะมันก็คือสไตล์คล้ายๆกันหมดนะอันนี้มันก็จะเป็นคล้ายๆ New School ผสม Old School ครับใช่ traditional ด้วยคือถ้า New School เนี่ยมันก็จะแบบเส้นมันก็จะบางๆแบบนี้แต่ละอันนี่คือมีความหมายเนี่ยอธิบายมาเลยก็อย่างนี้นักบัลเล่โอ้นี่
แฟนเก่าแน่เลย ใช่เมียเดี๋ยวเล่าที่มาที่ไปเป็นไง อันนี้เนี่ยคือฮารุเนี่ยเป็นนักบัลเล่ต์ นี่ฮารุก็สูงนั่นเลยฮะ เดี๋ยวก่อนสมัยก่อนมันเตี้ยอย่างนี้ โอ้โหกว่าจริง แต่ก่อนเป็น คือเมื่อก่อนคือใช่ฮารุเลย เป็นอย่างนี้ใช่ กระทัดรัดน่ารัก พอผมเล่นกล้ามมันยาว เป็น อ๋อ วิกตอเรียซีเคท โอ้โหตอนนี้กลายเป็นนางแบบไป นาง แล้ว แบบยกขาประมาณนั้น โอเคต่อ ส่วนอันนี้ไมค์คือน้องสาวชอบร้องเพลง อ๋อ ก็แบบ คนนี้รักน้องสาวมากขนาดว่าน้องชอบอะไรคุณแม่งมาสักบนตัว ใช่ ข้างหลังนี้ก็จะมีเสือก็พ่อเกิดปีเสือแล้วแม่เป็นนักดำน้ำชอบดำน้ โอ้นี่เป็นเรื่องราวคนอื่นทั้งนั้นเลยนะบนตัวเนี่ย ำไม่มีอะไรของตัวเอง แม่ชอบดำน้ำก็เลยวาดปลาฉลามแบบมีขนตาเดี๋ยวมีสโนว์เกิลอะไรอย่างนี้ อันนี้ลูกชายคิรินมาจากคำว่าภูเขา ครับ ก็ภูเขา ผมดูแล้วใน YouTube คุณน่ารักมาก ภูเขาไนล่าแปลว่าทะเลน้ ครับ ำก็คือจะเป็นผู้หญิง แต่ผมเขาจะเป็นน้ำแล้วก็มีเรือ โอ้ยแต่ละอันไม่มีเจ๋งว่ะอ่ะแล้วไงต่อ จริงเอเดนเนี่ยคือแปลว่าไฟ แต่อีกความหมายหนึ่งเนี่ยมันแปลว่าความเนี้ยบความเป็นสุภาพบุรุษคนหล่อกูก็เลยต้อง นี่รูปนี้ ใช่ อันนี้คือพวกนี้นี่คือเราไปที่ร้านแล้วบอกเขาวาดคัสตอมมาหรือว่ามันมี คือ ชอบ มันมีสไตล์อยู่แล้วแล้วผมก็จะผสมผสานกันมั่ว อ่า ๆอย่างเช่นอะไรนี่อย่างเช่นรูปภูเขา มันก็จะมีแบบรูปภูเขา แล้วก็มีน้ำแต่ผมอยากได้ต้นไม้ ผมก็มาใส่ต้นไม้มีอยากใส่ไฟกับเมฆอะไรประมาณแบบ ก็ เนี้ย ผสมผสานมันก็ ใช่ ได้อะไรคุณใส่เข้าไป เนี่ยอย่างเงี้ยหน้าเขาอย่างเงี้ยมันมีหน้าแต่มันไม่มีรอยสักที่คอมันไม่มีอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าอะไรประมาณแบบนั้น เจ๋งว่ะอันนี้เพื่อนทุกคนที่เป็นกลุ่มของกายสักรูปนี้หมดกันหมดเลยหมายถึงจอก เพราะ ไม่รู้อ่ะมันเลือกกัน มันเลือกกันทุกคนอ่ะผมก็ โอเคอันนี้กู โอเคใช่ มาตอนนี้มารอยนี้ จริงๆแล้วรอยนี้มันคือชอบไม่มีความหมายแล้ว ไม่มีความหมาย ไม่มีความหมาย เออ แต่ไอ้พวกอย่างเงี้ยมีอย่างเงี้ยที่โกนหนวดไม่ใช่อะไรนะ อยากมีหนวดมาก แต่มันไม่มีสักทีแบบเหมือนฝรั่งกันเนอะป่ะ ก็เลยสัก สักที่โกนหนวดเผื่อมันขึ้น แล้วแม่งขึ้นมา แม่งไม่ขึ้นเลยเนี่ย4 วันแล้วเนี่ยได้แค่เนี้ย ไม่เจ๋งต่อ ผมกับน้องสาวชอบกินไวน์มาก แล้วเคยไหมซื้อขวดไวน์มาไม่มีที่เปิดไม่รู้ทำไง ผมก็เลยสักที่เปิดขวดไวน์แม่งเลยเผื่อเอาไว้ใช้เปิดได้ แล้วแม่งเปิดได้ไหม ไม่เคยเปิดได้เลย แล้วแต่นั้นมาคือเราก็ ก็ต้องเปิด YouTube ดูอีกทีว่ามึงเปิดกันยังไงวะ ไม่พบกัน เกะกะบางที อ๋อโอเค ประมาณนั้นก็ที่เหลือมันก็เป็นแบบ ไอ้มันก็เป็นความหมายฮาๆของเรา ใช่ คือไม่คิดอะไรมากแต่ก็ ไม่ได้คิดอะไรมากไม่ได้คิดว่าแบบโอ้โหอันนี้มันจะต้องมีความหมายอะไรขนาดนั้น เออ คือเราชอบเราเอา แต่ก่อนที่มันจะชอบมันต้องมีเหตุผลว่าทำไมมันถึงชอบ แล้วลูก3คนเนี่ยเวลาประชุมผู้ปกครองเนี่ยเขาเห็นเราสักเวลาไป โอ้ยเห็นตลอดครับ แต่คุณก็แบบการละชันนั้นเนี่ยไม่ใช่ nobody นะ ก็ ฟีดแบ็กเป็นไงมีฟีดแบ็กไหมการที่มีรอยสัก มันจะมีเด็กบางคนมองแล้วก็กลัว มีไหม ๆมีมึงไม่ใช่กลัวหรอกอาจจะแบบอะไร เราก็จะนั่นไปว่าแบบเนี่ยวาดได้นะลูกเหลือแขนข้างนึงเนี่ยเนี่ยเดี๋ยววาดเดี๋ยวก็เป็นถูออกแล้วเนี่ยวาดได้บางคนก็จะเชื่อบางคนก็จะแบบเนี่ยบางคนก็จะมีนะไปหยิบปากกามาจะวาด คือเราก็เลยทำตัวให้เด็กมารีแลกซ์ ว่าแบบมันไม่มีอะไรเราก็พ่อคนหนึ่งเหมือนกันเราก็คนหนึ่งเหมือนกันแค่มีอาร์ตอยู่บนตัวเราเท่านั้นเอง ผู้ปกครองคนอื่นมีไหมในโรงเรียนที่มีรอยสักคล้ายๆคุณ ไม่มีเลยครับ คุณเป็นคนเดียวเลย ผมมันอาจจะอยู่ข้างในร่มผ้าแต่ว่า ไม่เยอะ ไม่เห็น เคยเรามีความรู้สึกว่าผู้ปกครองของเด็กที่โรงเรียนมองเราแปลก ผมว่าด้วยความที่เขารู้ว่าเราคือใครด้วยละมั้งเราอาจจะไม่มองแปลกๆแล้วเขาอาจจะเห็นเรามันเป็นอย่างนี้ในทีวีอยู่ด้วยเขาก็เลยแบบไม่คิดว่ามันแปลกอะไร แต่ว่ามันก็จะมีบางคนที่แบบคิดว่าแปลกอย่างเช่นที่ญี่ปุ่นผมทำงานที่ญี่ปุ่นด้วย คือผมเป็นนักวิจัยสเต็มเซลล์ที่มหาลัยเกียวโต ๆเร็วจริงดิ ใช่ไม่มีใครรู้ ไอ้นี่คุณต้องไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของสเต็มเซลล์ ใช่แล้วก็เนี่ยบินไปบินมาอยู่ญี่ปุ่นอยู่กับ professor ยามานากะที่ได้รางวัลโนเบล
ใช่ปี 2015 14-15 เนี่ย เออ เกี่ยวกับเรื่องค้นพบเรื่องสเต็มเซลล์ชนิดหนึ่งที่มันไม่สามารถที่มันผลิตเองได้ใช่เราสามารถผลิตได้ โดยที่ไม่ต้องเอาจากคน แล้วเขาไม่รู้ว่าผมมันมีรอยสักตอนแรกไม่มีใครรู้เลย ผมมันใส่แขนยาวเขาวเนี้ย พอเข้าห้องแลบมันเปลี่ยนชุดไงผมพอต่อเสร็จปุ๊บ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรแค่ตกใจเฉย ตกใจผมเป็นคนเดียวนะ ผมว่าอยู่ในคณะนั้นนะที่มีรอยสักตอนแรกเขายังงงๆคณะศิลป์อยู่ด้านนู้น เอามา มันมีอยู่ตอนหนึงผมทราบมาว่าคุณเนี่ยสัก4 วัน ครับ คุณเล่าอยู่ดีคุณไม่ไปสัก4 วันได้เลย เคยไหมสัก ไม่ ติด เคย คือผมแม่งก็อย่างมากผมก็สักแบบ6 ชั่วโมงแล้วผมก็รอไป พอมันหาย 2 อาทิตย์แล้วแม่งก็มาสักแล้วก็พยายามสักหัวเสร็จปุ๊บมาสักตรงนี้อะไรสลับคือมันไม่คือ4 วันนี้แม่งสุดยอดแล้วว่ามันไหนของเล่าดีมันเป็นยังไง 4 วันไม่พอ2 คนด้วยนะสักพร้อมกันที่กระบี่คือผมไป ไปที่ไหนในร่างกาย โอ้ผมไปสักที่กระบี่เนี่ยหน้าอกกับหลัง 4 วันใช้ช่างสัก2 คน 4 วันบ่ายโมงถึงประมาณตี 2ทุกวัน แล้วไอตอนนั้นไปกระบี่เพื่อไปสักหรือว่าไปเที่ยว ไปเพื่อไปสัก เฮ้ยแล้วทำไมวะมันไอช่างสักคนนี้มันสุดยอด ตัวเรายังไงเนี่ย ไปสักค่ะ อ๋อ ว่าจะพาไปกระบี่จะไปเที่ยว อ๋อ แล้วก็นึกภาพเราจะไปเที่ยวทะเล ตกลงไปเฝ้าร้านสัก ระหว่างเดินทางเดินไปทะเล เดี๋ยวเขาแวะเข้าไปถามเขาหน่อยนะรู้ตัวอีกที4 วันไม่ได้ไปไหนเลยจริง แล้วคุณรู้จักช่างสักนี้มาก่อน รู้อยู่แล้ว คือจะบอกว่าคุณแม่งเตรียมการเพื่อจะไปสักแต่ในเวลาเจอกันก็ต้องโกหกเมียว่า เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวกว่าจะเคลียร์ได้นี่มันน่าจะนานอยู่เหมือนกันนะ เนี่ยเราไม่น่าสัมภาษณ์ตรงนี้เลย เดี๋ยวเราได้เห็นรอยสัก นั่นแหละก็4 ชั่วโมง สัก 2 คน มือไปเรื่อยๆไอ้วันแรกก็โอเค เริ่มจากหน้าอกก่อนวันที่ 2 ก็เริ่มขึ้นนี่แล้วก็ประมาณจากหลังร้านค่อยๆคานมาหน้าร้าน มันก็ดึงเรากลับมาหลังร้านแล้วก็ค่อยๆคานไปนะ พี่เนื้อเลยเหรอย าทุกอย่างที่มีกินหมด กินเพื่อสู้กับมันอะแบบไม่ไหวแล้วอะพอมาถึงแถวบ่านี่นะมันเหมือนเราทำไปเขาก็เช็ดไปแล้วไอ้ตรงนี้มันก็ระบมอยู่แล้วนึกออกไหมและไอ้กระดาษที่เช็ดนี่มันก็ฝืดเหลือเกิน มันทรมานมาก มันทรมานมากอะวันที่ 4แบบเริ่มไม่ไหวแล้วกินทั้งเหล้ากินทั้งยากินทั้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้มันแบบสู้กับมันให้ได้อะพอเสร็จปุ๊บเราก็ใส่เสื้อกล้ามใส่เสื้อยืด ใส่เสื้อแขนยาว ใส่แจ็คเก็ตนอนห่มผ้าห่มนอนสั่นเงี้ยคือไข้ขึ้นเลยอะหนาวแบบตื่นมาใช่ไหมน้ำเหลืองนี่ไหลไปถึงเตียงเลยอ่ะ มันก็ควรจะเป็นงั้นแล้วก็4 วันคุณเป็นอย่างนี้ตลอด 4 วันนั่งเครื่องบินกลับกรุงเทพนี่หลังไม่ได้ติดเบาะเลยนั่งเลย แต่ถ้าเลือกได้จริงๆก็อยากให้ process มันยาวกว่านั้นหน่อยถูกป่ะไม่ ก็ ใช่แบบ คือไม่จำเป็นจะต้อง ขนาดนั้นนะ อื้อหือ สุดท้ายนี่กายอยากจะฝากบอกพี่ๆน้องๆที่ดูรายการของเราอยู่เนี่ย Tattoo Brother สักจะพูดเนี่ยในเรื่องของรอยสักยังไงบ้าง คนที่คิดจะสักนะ ผมอยากบอกว่าแบบคิดดีๆหาลายที่ตัวเองอยากได้จริงๆ ไม่ใช่ว่าอยากจะสักก็สัก เพราะมันจะแบบอยากเปลี่ยน แล้วเวลาเปลี่ยนเนี่ยมันลำบากกว่าไอ้ตอนแรก เพราะว่ามันจะต้องคิดลายที่มันมาทับ แล้วลายต่อเนื่องแล้วบางทีมันจะไม่ได้สิ่งที่เราต้องการจริง ๆ ก็คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วถ้าเรามั่นใจแล้วเราก็ทำเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งคือบางทีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยผมไม่ได้แบบรอยสักมันดูไม่ดี แต่ถามว่ามันจริงไหมมันก็จริง จริงตรงที่ว่าอย่างกายเวลาทำงานอย่างเงี้ยพอกายใส่เสื้อแขนสั้นไปประชุมคนก็จะมองแบบใช่เหรอไอ้นี่เจ้าของธุรกิจนี่มันมาทำอะไรแล้วทำไม ความน่าเชื่อถือมันอาจจะดูน้อยลง แต่ถ้าเราเก่งจริงถ้าเราคิดเป็นจริง ถ้าเราพูดได้จริงไอ้เรื่องแบบเนี้ยเขาจะมองข้ามไปเลย แล้วเป็นแม่งเจ๋ง แล้วเขาจะแบบโอ้โห ใช่ป่ะ กูไม่คิดเลยว่าคุณจะทำแบบนี้ได้หรือคิดแบบนี้ได้ เพราะเขามองเนกาทีฟกับเรา เพราะเขาดูเนกาทีฟแล้วอ่ะแล้วมันแบบ
ขึ้นมาเป็นแบบนี้ใช่ก็อยากทำก็ทำฮะเกิดมาครั้งเดียวเดี๋ยวตายไปเผามันก็หายไปหมดแล้วก็ทำไปเถอะมันไม่ได้ไม่ดีหรอกถ้าจิตใจเราดีอะแล้วผมเห็นนะช่างสักหรือคนที่สักทุกคนนะดีกว่าไอ้พวกไม่สักเยอะไอ้พวกไม่สักแม่งเร็วๆเยอะแยะแต่ว่าไอ้ที่สักเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยใจเท่านี้ใจไอ้นั่นเล็กกว่าใจอีก ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับรอยสักของกายรัชชานนท์แต่ละอันเนี่ยมันมีความหมายกับเขาเอง รวมถึงไอ้รอยสักแรกที่เขาสักที่แม่งห่างจริงเลยแล้วผมมั่นใจนะครับหลายๆคนที่ดูรายการของเราเนี่ยก็น่าจะมีประสบการณ์อย่างนั้นเหมือนกันสำหรับใครที่ยังไม่เคยมีรอยสักนะครับผมบอกกันเลยว่าจริงๆไอ้ประสบการณ์อย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะครับฉะนั้นคิดดีๆก่อนสักชอบ EP นี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตามนี้เลยนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราเดี๋ยวพบกันใหม่ EP หน้าครับ